สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับติ๊กออฟซิมวันนี้เราจะมีสินค้าตัวใหม่ที่กำลังเข้ามาก็คือ P700 ซึ่งเป็นตัวอัปเกรดที่ใกล้เคียงกับตัว Pedal ที่ High End ขึ้นฟิลที่ดีขึ้นน้ำหนักที่มากกว่ายังไงเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องและดูไปพร้อมกันนะครับโอเคครับมาถึงกล่องแรกตัวนี้จะเป็นตัว Clutch Add-on ของตัว P700 นะครับมาดูไปพร้อมกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงซึ่งบอกตามตรงว่าตอนนี้ทางผมเองก็ยังไม่เคยเห็นมาเหมือนกันว่ารูปร่างหน้าตาเขาเป็นยังไงสีสันเป็นยังไงฟีลลิ่งเป็นยังไงเดี๋ยวมารอติดตามชมครับเนี่ยจะเป็นกล่องตัวชั้นในของสินค้าโปรดักต์ก็คือเหมือนเดิมเลยทำมาได้ดูดีเหมือนเดิมสีดำสวยใบนี้ก็จะมีคู่มือการติดตั้งครับลูกค้าสามารถดูจากตัวคู่มือนี้ได้เลยเอาละครับและนี่คือเจ้าคาร์ดของตัว P700 ซึ่งฟีลลิ่งผิวสัมผัสวัสดุค่อนข้างแข็งแรงกว่าเดิมกว่าตัวเก่าทำออกมาได้ดีฟีลเหยียบคลัตช์กระชับสวยครับเดี๋ยวเราต่อไปเราไปดูกล่องของตัวเมนหลักของเราบ้างครับต่อไปจะเป็นตัวเมนหลักของเราแล้วซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว Pedal P700 ครับมารับชมกันซึ่งก็เหมือนเดิมครับตัวนี้จะมีขายที่เราที่แรกเป็นตัวนี้ตัว P700 ตัวนี้ที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นตัวแรกแล้วก็ยังไม่มีใครนำออกมารีวิวซึ่งเราก็จะได้ดูพร้อมกันผมก็ดูพร้อมกันคุณก็ดูพร้อมกับผมอันนี้จะเป็นตัวคันเร่งของตัว P700 นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นเบรกครับซึ่งเราสามารถปรับอะไรได้หลายจุดเดี๋ยวเรามาเจาะลึกทีนึงว่ามันสามารถปรับตรงไหนบ้างแตกต่างกันอย่างไรไม่ว่าจะเป็นตัวที่เล็กกว่าหรือตัวที่แพงกว่าเหมือนเดิมครับซิเมจิกก็จะมีอุปกรณ์อะไรมาให้เราครบถึงเราจะมีคอกพิทอยู่แล้วเราก็สามารถซื้อไปติดตั้งได้เองเลยตัวนี้ก็จะเป็นชุดคิดสำหรับเปลี่ยนต่างๆสปริงลูกยางเราสามารถปรับจูนเองได้อีกให้เหมาะกับการใช้งานของแต่ละคนมาดูชั้นถัดไปกันตัวนี้จะเป็นตัวที่สำหรับยึดตัว Pedal ของเราทั้ง3ตัวที่เราเพิ่งเปิดเมื่อสักครู่ซึ่งลูกยางนี้สามารถถอดทำความสะอาดได้ง่ายเลยเลอะหรือว่าทำอะไรหกลงไปเราสามารถทำความสะอาดได้ง่ายดูแลได้ง่ายสายไฟก็มีมาให้ครบเหมือนเดิมเอาละครับและนี่คือทั้งหมดที่เราได้อันบ็อกกันไปทั้งหมดแล้วซึ่งอุปกรณ์ต่างๆหรือการประกอบเราจะมาดูต่อกันหลังจากนี้พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆพวกเครื่องมือหรือน็อตจะอยู่ในถุงนี้ทั้งหมดแล้วเราสามารถดูได้เลยดูจากคู่มือก่อนก็ได้ส่วนตัวพลาสติกตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้มีคอกพิทไม่ได้ยึดบนอลูมิเนียมเราสามารถติดตัวนี้เพิ่มเข้าไปแอดออนข้างล่างตัวละ2เพื่อกันลื่นมันจะกันลื่นได้ดีสำหรับตอนที่อยู่บนพรมต่อไปเราก็จะมาขั้นตอนการประกอบติดตั้ง Pedal เข้าไปกับตัวฐานของเขาเรามาดูกันว่ามันมีวิธีการติดตั้งยังไงเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลยครับขั้นตอนแรกเราก็ถอดตัวกันลื่นนี้ออกก่อนเราก็ทำการแกะเรียงสายไว้ดีๆตอนที่เราเอาตัวนี้ไปวางจะได้ไม่ทับสายครับซึ่งน็อตเขาจะมีมาให้อยู่ในถุงของแต่ละกล่องเลยถ้าตัวคันเร่งกับเบรกเนี่ยจะมาอยู่ในถุงเดียวกันครับถ้าเป็นตัวคัทที่เราแกะกล่องแยกมามันจะอยู่ในถุงคัทต่างหากความชิดกันห่างกันปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการหรือว่าความถนัดของแต่ละบุคคลได้เลยครับคือแต่ละตัวนี่คือเราจะยึดน็อตทั้งหมด4ตัวขันเข้าไปก่อนเลยถ้าในกรณีที่ลูกค้ายังไม่แน่ใจว่าระยะมันได้ไหมลูกค้าสามารถขันน็อตเบาๆค้างไว้ก่อนแล้วก็ลองดูแล้วค่อยมาปรับเปลี่ยนอีกทีการประกอบของเจ้าตัวนี้ P700 เนี่ยค่อนข้างง่ายไม่ค่อยซับซ้อนดูคู่มือประกอบได้เองเลยเพราะว่าถ้าสมมุติไม่ได้ยึดกับอลูมิเนียมโปรไฟล์เนี่ยเขาจะมีตัวที่ยึดไปกับข้างล่างเพื่อกันลื่นสำหรับพรมลูกค้าที่มีพรมอยู่แล้วถ้ายังไม่มีวิวเบรที่ยึดกับโต๊ะแล้วก็วางเพดลอยู่ที่พื้นก็สามารถใช้ได้เลยก็จะค่อนข้างดีมากต่อไปจะเป็นน็อตในส่วนของคัทก็จะแยกอยู่ในถุงคัทอีกทีข้อควรระวังในการประกอบก็ดูให้เราขันแค่มือเข้าไปก่อนยังไม่ต้องใช้เครื่องมือในการช่วยเพราะมันอาจทำให้น็อตมันปีนเกี่ยวทำให้สินค้าเสียหายได้เราหาเป็นหกเหลี่ยมลองค่อยๆไขเข้าไปขันไม่เข้าเราก็เอาออกมาดูก่อนมั่นใจแล้วว่าเกี่ยวมันเข้าไปแล้วเราก็ซัดเลยก่อนเราขันน็อตแน่นเราเช็คอีกทีก็ได้ว่าสายทับไหมเราจะได้ไม่ต้องมาลื้ออีกทีแล้วก็กันความเสียหายที่เกิดจากสายไฟด้วยครับตอนนี้เราขันน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาใส่แผ่นกันลื่นเหมือนเดิมจะเป็นเบื้องต้นสำหรับตอนเราเสียบสายต่างเข้าอันนี้จะเป็นคาร์ดเป็นเบรกจะมี2เส้นครับของคันเร่งสุดท้ายครับจะเป็นของคัท
จริงๆเราดูก่อนก็ได้ครับเอาให้ชัวร์ก่อนค่อยลองเสียบเล่นก็อาจจะมีความเสียหายที่เกิดจากตัววงจรทำให้กล่องควบคุมหรืออะไรเพี้ยนก็แนะนำว่าค่อยๆดูคู่มือดูตามคลิปนี้ก็ได้ครับหรือถ้าไม่แน่ใจในการประกอบให้ที่ร้านเราประกอบให้ก็ได้ทักมาสอบถามแอดมินช่องทางการติดต่อจะมีแอดมินน้องๆเขาคอยดูแลซัพพอร์ตสำหรับลูกค้าทุกท่านจะมีในส่วนของเจ้าตัวเนี้ยสามารถติดแฮปติกเพิ่มได้ตรงนี้ได้3ตัวเลยการเสียบก็จะอยู่ข้างใต้นี้แล้วก็จะมีเขียนบอกเหมือนกันส่วนสายที่จะเข้ากับตัวคอมเสียบเข้าตัว PC หรือว่าวิวเบสก็จะอยู่ตรงนี้แล้วครับต่อมาเราจะมาในส่วนของตัวสปริงต้องบอกก่อนว่าตัวเบรกเขาทำน้ำหนักสูงสุดได้ที่150กิโลกรัมค่อนข้างเยอะพอสมควรพวกสปริงเราสามารถสลับแอดออนได้หมดเราอยากได้เบรกที่แข็งขึ้นตัวสปริงตัวลูกยางแล้วก็มีตัวที่เป็นกั้นระหว่างลูกยางหรือสปริงไอ้ส่วนนี้เราสามารถดูได้ในคู่มืออีกทีหนึ่งสามารถปรับได้เลยปรับที่ตัวนี้อยากได้คันเร่งที่แข็งขึ้นเราสามารถแอดออนสลับแต่ละสีได้เลยเขาก็จะในคู่มือก็จะมีบอกว่าสีไหนน้ำหนักเท่าไหร่อย่างตัวเนี้ยสีทองนี้ก็จะแข็งที่สุดในบรรดาของสปริงอยู่ที่เราเลือกใช้แล้วความต้องการของลูกค้าเนี่ยชอบฟิลประมาณไหนแข็งประมาณนี้อ่อนประมาณนี้วิธีถอดก็แค่ตรงนี้เองดึงออกมาได้เลยเปลี่ยนปึ๊บใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมทีนี้ก็จะได้ฟิลที่มันแน่นขึ้นไม่ว่าจะเป็นแป้นไหนสามารถทำได้เหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ว่าตัวเบรกนี้ก็พิเศษหน่อยก็คือเขาจะมีตัวล็อกกันหลุดมาให้แล้วก็หมุนได้ปกติเลยครับมันจะเป็นเกี่ยวตอนใส่ก็ระวังนิดนึงใส่กลับไปดูให้ตรงเกี่ยวก็สามารถปรับได้เลยตามข้างต้นที่บอกก็จะทำน้ำหนักเบรกได้สูงสุด150กิโลกรัมครับเมื่อกี้เราก็ได้รับชมการอันบ็อกซิ่ง P700 การประกอบเบื้องต้นที่การปรับใช้งานในระดับเบื้องต้นให้เราจะมาสรุปสั้นๆสำหรับตัว P700 มันใกล้เคียงกับตัวไหนหรือว่าออปชันที่มันมีให้มาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนสำหรับรุ่นพี่ที่เขามีออกมาแล้วซึ่ง P700 เนี่ยมันจะเป็นโหลดเซลล์ที่เขาบอกว่ามีน้ำหนักมากถึง150กิโลกรัมแต่กรณีที่เราเปลี่ยนลูกยางที่ตัวด้านหลังของเขาทางแบรนด์เขายังเคลมอีกว่าสามารถปรับได้มากถึง35ระดับวัสดุหรือโครงสร้างอะไรของเขาเนี่ยครับมีความแข็งแรงมากขึ้นกว่าตัว P500 สามารถรองรับแฮปติกในอนาคตได้เพิ่มฟีลลิ่งในการขับอรรถรสที่ส่งผ่านมาที่เท้าเราเวลาเราเหยียบพูดถึงฟีลลิ่งบ้างเทียบเคียงดีกว่าอาจจะไม่ได้เท่าแต่ว่าใกล้เคียงกับตัวที่เป็นแบบพวกไฮเอ็นของตัวรุ่นพี่เขาถามว่ามันต่างกับตัว P500 ยังไงถ้า P500 เนี่ยเบรกเขาอ่ะเป็นโหลดเซลล์เป็นฮอลเซนเซอร์แต่ว่าสามารถมีน้ำหนักสูงสุดได้ที่100กิโลส่วน P1000 เนี่ยเขาก็ได้แค่100กิโลแต่ว่าเขามีดีที่อัปเกรดเป็นไฮดรอลิกได้มันก็จะมีระบบน้ำมันเข้ามาช่วยฟีลลิ่งในการขับในการเหยียบในการสัมผัสมันก็มากยิ่งขึ้นในส่วนของราคาเจ้าตัวนี้บอกเลยว่าราคาดีมากสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ P700 เนี่ยสามารถติดตามได้ที่ Facebook IG TikTok แล้วก็เว็บไซต์ของ Think of Sim ได้เลยครับคลิปหน้าเราจะมารีวิวสินค้าตัวไหนให้ชมอีกอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ